Science the World EP นี้จะพาทุกคนไปเที่ยวหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในโลกและมีประวัติศาสตร์มายาวนานกว่า 1,500 ปี และที่นี่ก็คือทบิลิซีเมืองหลวงของประเทศจอร์เจียค่ะจอร์เจียประเทศดินแดนสองทวีปที่อยู่สุดขอบเอเชียและเชื่อมกับยุโรปซึ่งมีเทือกเขาคอเคซัสที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเป็นเส้นแบ่งพรมแดนระหว่างสองทวีปและยังตัดผ่านถึงรัสเซียอาร์เมเนียและอาเซอร์ไบจานอีกด้วยค่ะเมืองทบิลิซีก่อตั้งขึ้นในศตวรรษที่ 5 หรือในช่วงปีคศ 455 นะทุกคน ยาวนานมากและเสน่ห์ของที่นี่ไม่ว่าจะเป็นตึกรามบ้านช่องโบสถ์ไปจนถึงถนนหลายๆแห่งในเมืองที่ไม่น่าเชื่อว่ายังคงสถาปัตยกรรมแบบเดิมมาจนถึงปัจจุบันค่ะเมืองเก่าแก่แห่งนี้จะสวยขนาดไหนและจะมีอะไรให้เที่ยวบ้างตามไปดูด้วยกันเลยค่ะทริปนี้เราเดินทางกับสายการบินกาตาร์ไฟลท์ 8:05 นาทีเรามาถึงสนามบินกันประมาณตี 5 กว่าๆนะคะช่วงนี้ใครจะเดินทางบอกเลยว่าต้องเผื่อเวลาอย่างน้อย 3 ชั่วโมงเลยนะทุกคนแล้วอีกอย่างก็คือแนะนำให้เช็คอินออนไลน์มาก่อนประหยัดเวลารอคิวไปได้เยอะเลยค่ะก่อนขึ้นเครื่องเราจะแลกเงินดอลลาร์จากที่นี่แล้วค่อยไปแลกเป็นเงินลารีตอนถึงทบิลิซีนะทุกคนเราจะใช้เวลาบินทั้งหมด 7 ชั่วโมง 25 นาทีถึงสนามบินโดฮาประเทศกาตาร์แล้วรอเปลี่ยนเครื่องอีก 8 ชั่วโมงเพื่อบินไปลงที่สนามบินทบิลิซีประเทศจอร์เจียนะคะค่าตั๋วสำหรับไฟล์นี้แบบ one way ตอนที่เราจองอยู่ที่ 2,315 บาทต่อคนนะซึ่งก็แรงอยู่เหมือนกันนะทุกคนแล้วเราก็มาถึงสนามบินโดฮาประเทศกาตาร์ค่ะที่นี่เขาได้รางวัลสนามบินที่ดีที่สุดในโลกด้วยนะทุกคนจะอลังการขนาดไหนตามไปดูด้วยกันเลยค่ะสนามบินที่นี่คือใหญ่มากใครที่เป็นสายช้อปปิ้งที่นี่มีช็อปให้เลือกเสียตังค์กันแบบจุกๆเลยค่ะแล้วเขาก็มีสวนอินดอร์ที่เรียกว่า The Orchard ใครที่ต้องรอเปลี่ยนเครื่องนานๆเดินเล่นรอได้สบายเลยค่ะและแล้วก็ถึงเวลาขึ้นเครื่องไปสนามบินปลายทางของเราซึ่งจะใช้เวลาอีก 3 ชั่วโมง 20 นาทีนะทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงสนามบินทบิลิซีประเทศจอร์เจียค่ะตอนนี้ก็เกือบตี 1ของอีกวันแล้วนะทุกคนพอถึงสนามบินเราก็จะไปแลกเงินลารี่ก่อนนะหรือใครจะไปแลกในเมืองก็ได้เหมือนกันนะคะใครที่มาถึงไฟลท์ดึกเหมือนกันแนะนำให้จองรถจากที่พักมารับเลยเราจ่ายเพิ่ม$15สะดวกมากๆโรงแรมสำหรับคืนแรกก็จะเป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้สนามบินนะทุกคนค่อยเข้าเมืองพรุ่งนี้กันค่ะสวัสดีตอนเช้าจากทบิลิซีค่ะเมื่อคืนคือหมดพลังไปกับการเดินทางที่ยาวนานมากๆที่พักของเราชื่อโฮเทลเดียเดม่านะทุกคนห้องคือดีมากแถมอยู่ใกล้สนามบินแค่ประมาณ15 นาทีค่ะใครมาถึงไฟล์ดึกเราแนะนำที่นี่เลยสะดวกมากส่วนตอนนี้ได้เวลาย้ายเข้าเมืองกันค่ะเราจะเรียกแท็กซี่ผ่านโบทซึ่งคล้ายกับ Grab ที่บ้านเรานะทุกคนจากโรงแรมเข้าไปในเมืองราคา 4.5 ลารีหรือประมาณ60 บาทซึ่งค่าเงิน1ลารีตอนนี้ก็เท่ากับประมาณ13 บาทค่ะก่อนจะไปลุยพิกัดเที่ยวในทบิลิซีเราจะขอแบ่งที่เที่ยวคร่าวๆออกเป็น2โซนซึ่งคันด้วยแม่น้ำมิดควารีโดยเราจะเริ่มกันที่โซนด้านล่างซึ่งเป็นที่ท่องเที่ยวยอดนิยมกันก่อนค่ะและพิกัดแรกก็คือ Freedom Square หนึ่งในจัตุรัสเก่าแก่ของเมืองทบิลิซีค่ะย่านนี้อยู่ใจกลางเมืองบรรยากาศคึกคักมากที่นี่ล้อมรอบไปด้วยพวกคาเฟ่ร้านอาหารและโรงแรมและจากตรงนี้สามารถเดินถึงสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆแห่งในทบิลิซีค่ะเดินมาจาก Freedom Square เราก็จะเจอกับถนนสายหลักก็คือ Rustaveli นะทุกคนสองข้างทางของถนนเส้นนี้ก็จะมีพวกร้านค้ามากมายและยังเป็นที่ตั้งของรัฐสภาพิพิธภัณฑ์แห่งชาติไปจนถึงโรงละครโอเปร่าค่ะตึกที่นี่คือสวยมากบรรยากาศฟีลยุโรปสุดๆเลยค่ะทุกคนเราจะยังวนเวียนกันอยู่แถวๆ Freedom Square นะคะเราเดินเข้ามาในถนนชื่อนี้นะอยู่ติดกับ Freedom Square เลย
จริงๆ แล้วย่านนี้เป็นอีกหนึ่งย่านที่น่าพักเพราะว่าอยู่ใกล้กับทุกอย่างค่ะ บ้านเมืองเขาคือสวยมาก เชื่อว่าหลายๆ ตึกที่นี่ยังคงอาร์คิเทคเดิมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ ต่อด้วยถนนโคเทอัฟคาซีซึ่งเชื่อมมาจาก Freedom Square เหมือนกัน อีกหนึ่งย่านนักท่องเที่ยวที่สองข้างทางเต็มไปด้วยร้านขายของฝาก ร้านอาหาร และก็มีพิกัดร้านคาชาปุริที่เราซื้อกินบ่อยๆ ค่ะทุกคนหนึ่งในอาหารขึ้นชื่อของประเทศจอร์เจียคาชาปุริจะมีหลายแบบและมีชื่อเรียกไม่เหมือนกัน หน้าตาจะคล้ายๆพิซซ่าตอนอบใหม่ๆคือหอมทั้งแป้งและชีสเลยค่ะเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปกินอาหารจอร์เจียมื้อแรกแบบไดอินกัน ซึ่งร้านนี้จะอยู่บนห้างแกลเลอรี่ชั้นบนสุด เดินจาก Freedom Square ไม่ถึง 10 นาทีค่ะ และร้านนี้ก็คือ Kin Curry Academy นะทุกคน ดูเมนูครั้งแรกก็จะงงๆหน่อย แต่เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารขึ้นชื่อของที่นี่กัน และเมนูแรกก็คืออิมารุริคาชาปุริค่ะ อันนี้จะคล้ายพิซซ่าที่มีชีสอยู่ด้านใน ตามด้วยอาหารขึ้นชื่ออีกอย่างก็คือคินคารีซึ่งหน้าตาคล้ายกับเสี่ยวหลงเปาเลย ข้างในจะเป็นเนื้อแล้วก็มีซุปด้วยอร่อยค่ะ และปิดท้ายด้วยซุปฟักทองร้อนๆ มื้อนี้หมดไป 43 ลารี่หรือประมาณ 500 กว่าบาทนะทุกคน พิกัดต่อไปเราจะเดินจาก Freedom Square ไปตามถนนเส้นนี้นะคะ ช่วงเดือนมีนาอากาศที่นี่ก็จะประมาณ 10 องศานิดๆ เย็นหน่อยแต่ก็เดินได้สบายเลยค่ะ และที่นี่ก็คือหอนาฬิกาหน้าโรงละครกาเบรียเซ่หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่พลาดไม่ได้ในย่านเมืองเก่า หอนาฬิกาโครงสร้างบิดเบี้ยวที่ก่อตั้งขึ้นในปี 1981 และทุกๆต้นชั่วโมงจะมีตุ๊กตาออกมาตีระฆังด้วยนะทุกคน และมุมนี้เองก็จะมีร้านกาแฟที่ชื่อว่าคาเฟ่เลล่าจะบอกว่าที่นี่เป็นหนึ่งในคาเฟ่ที่เราชอบมากที่สุดในทบิลิซีเลยค่ะบรรยากาศดีมากจากคาเฟ่เราเดินต่อไปอีกหน่อยก็จะเจอกับ Bridge of Peace หรือสะพานสันติภาพนั่นเองที่นี่เป็นสะพานทางเดินที่ทอดข้ามแม่น้ำมิดควารีซึ่งเชื่อมระหว่างเมืองเก่าและเมืองใหม่ของทบิลิซีค่ะพอเดินข้ามสะพานมาเราก็จะเจอกับไรปาร์คนะทุกคนสวนสาธารณะที่อยู่ใจกลางเมืองทบิลิซีบรรยากาศดีมากซึ่งข้างๆกับไรปาร์คก็จะมีสถานีเคเบิลคาร์แล้ววันนี้เราก็จะไปนั่งกระเช้าชมวิวเมืองทบิลิซีกันค่ะเคเบิลคาร์ที่นี่จะมีค่าขึ้น 2.5 ลารี่ต่อเที่ยวนะทุกคนประมาณ 30 กว่าบาทค่ะถูกมากใครที่มีบัตรเมโทรมันนี่ที่ใช้กับรถไฟใต้ดินหรือรถเมล์สามารถใช้ได้เลยนะคะใครยังไม่มีก็ซื้อที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยจะมีค่าบัตรอีก 2 ลารี่นะเราซื้อแค่ขาเดียวแล้วจะเดินลงนะทุกคนข้างล่างที่เราเห็นก็คือย่านเมืองเก่าหรือโอทบิลิซีนั่นเองค่ะนั่งแค่ไม่ถึง 5 นาทีเราก็มาถึงด้านบนวิวคือสวยมากจากตรงนี้เราจะเดินไปด้านขวานะคะและที่นี่เองเราจะเจอกับพระแม่แห่งจอร์เจียค่ะอนุสาวรีย์แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ 1,500 ปีของเมืองทบิลิซีซึ่งก็คือปี 1958 นะทุกคนพระแม่แห่งจอร์เจียก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้เลยค่ะพิกัดต่อไปเราจะเดินย้อนกลับมาทางเดิมเพื่อเดินลงนะคะซึ่งระหว่างทางเราจะผ่านนาริกาลาฟอร์เทรสป้อมปราการโบราณที่มีชื่อเสียงของเมืองทบิลิซีค่ะที่นี่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 4 เก่าแก่มากส่วนโบสถ์แห่งนี้ถูกบูรณะภายหลังในปี 1996 ค่ะและกำแพงที่เราเห็นนี้ก็อยู่มามากกว่า 1,500 ปีแล้วนะทุกคนจากด้านบนเรายังสามารถมองเห็นวิวเมืองทบิลิซีและแม่น้ำมิดควารีหรือแม่น้ำคูรานั่นเองและด้านล่างที่เราเห็นก็คือย่านโรงอาบน้ำโบราณซึ่งจะเป็นพิกัดต่อไปของเราค่ะเดินตามทางลงมาเรื่อยๆเราก็จะมาโผล่บนถนนโบทานิกุริหนึ่งในถนนเก่าแก่ของเมืองทบิลิซีที่สวยงามมากๆและสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือไอติมไวน์นั่นเองค่ะทุกคนมาถึงที่นี่เราทั้งทีต้องลองให้ได้เลยค่ะรสชาติคือดีมากและ
และที่นี่ก็คืออาบาโนทูบานีค่ะด้านบนก็คือทางที่เราเดินลงมาจากป้อมปราการนะที่นี่คือสวยมากบรรยากาศเหมือนเราย้อนเวลากลับมาอยู่ในยุคกลางเลยค่ะทุกคนอาบาโนทูบานีเป็นย่านโรงอาบน้ำกรรมฐานโบราณของเมืองทบิลิซีซึ่งเขาจะใช้ในการแช่น้ำพุร้อนที่เต็มไปด้วยแร่กรรมฐานไปจนถึงแร่ธาตุต่างๆค่ะโรงอาบน้ำที่นี่เขาก็จะมีให้เลือกหลายที่เลยทั้งแบบที่เป็น Public และแบบที่เป็น Private ค่ะและที่นี่เขาก็เปิดให้บริการมาอย่างยาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะทุกคนมาถึงอาบาโนทูบานีแล้วทั้งทีวันนี้เลยจะพาทุกคนไปโรงอาบน้ำกรรมฐานโบราณกันซึ่งโรงอาบน้ำที่เราเลือกก็คือกูโรเทอร์มัลสปาหนึ่งในโรงอาบน้ำเก่าแก่ของที่นี่ค่ะใครจะมาแนะนำให้โทรมาจองก่อนนะทุกคนโรงอาบน้ำที่นี่เขาจะเป็นแบบ private ทั้งหมดห้องก็จะมีให้เลือกหลายแบบเริ่มต้นที่100 ลารีต่อชั่วโมงและต้องมาถึงที่นี่ก่อนเวลาอย่างน้อย10 นาทีนะคะและนี่ก็คือห้องของเราค่ะโซนแรกที่เข้ามาก็จะเป็นโซนห้องรับแขกถัดมาก็จะเป็นอ่างอาบน้ำกรรมฐานส่วนด้านบนก็จะเป็นปล่องหลังคาโดมที่เราเห็นกันจากด้านนอกค่ะห้องนี้จุได้ทั้งหมด4 คนแล้วก็มีซาวน่าให้ในตัวซึ่งราคาจะอยู่ที่150 ลารีต่อชั่วโมงของเราจะมีค่าชาและผ้าเช็ดตัวอีก20 ลารีคิดเป็นเงินไทยทั้งหมดก็ราวๆ 2,000 กว่าบาทค่ะก่อนจะไปพิกัดต่อไปวันนี้พาทุกคนมาดูหน้าตาอาหารเช้าแบบจอร์เจียนแท้ๆเลยค่ะความพิเศษก็คือจะมีชีสมีมัสโซนี่โยเกิร์ตมาพร้อมกับแตงกวาและมะเขือเทศซึ่งบอกเลยว่าอร่อยทุกอย่างค่ะและพิกัดถัดมาซึ่งอยู่ติดกับย่านโรงอาบน้ำก็คือจัตุรัสเมดานีที่นี่เคยเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสายไหมในอดีตซึ่งด้านใต้ของจัตุรัสแห่งนี้เองมีที่เรียกว่าเมแดนบาซ่าแหล่งรวมของฝากที่เมดอินจอร์เจียแท้ๆเลยค่ะทุกคนบรรยากาศร้านที่นี่คือเก่าแก่มากๆจะมีอะไรบ้างตามไปดูกันค่ะและนี่ก็คือชาบรันดีดั้งเดิมของชาวคอเคซัสซึ่งเขาทำมาจากกากองุ่นที่เหลือจากการทำไวน์ถัดมาก็จะเป็นไวน์จอร์เจียซึ่งที่นี่มีให้เลือกเยอะมากๆและนี่ไม่ใช่ไส้กรอกนะทุกคนแต่เป็นคูเชล่าขนมหวานของชาวจอร์เจียที่ทำมาจากถั่วแล้วเขาจะเคลือบด้วยน้ำองุ่นที่กวนกับแป้งและน้ำตาลค่ะหนึ่งในของฝากยอดฮิตจากจอร์เจียเลยใครที่จะหาของฝากกลับไทยที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ของน่าซื้อไปซะหมดเลยค่ะพิกัดต่อไปจากเมดานีสแควร์เราจะเดินข้ามสะพานเมเตคีซึ่งจะเชื่อมกับอีกหนึ่งย่านเมืองเก่าหรือย่านเมเตคีนั่นเองค่ะและที่นี่ก็คือโบสถ์เมเตคีหนึ่งในโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองทบิลิซีซึ่งก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 6 กันเลยที่นี่เคยถูกใช้เป็นคุกในยุคของราชวงศ์ซาร์สแล้วก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นโรงละครในยุคของโซเวียตจนสุดท้ายก็กลับมาเป็นโบสถ์ออร์โธดอกซ์อีกครั้งในปี 1988 ค่ะด้านข้างก็จะมีอนุสาวรีย์ของกษัตริย์ผู้ที่สถาปนาทบิลิซีให้เป็นเมืองหลวงนั่นเองจากตรงนี้ก็จะเห็นจัตุรัสเมดานีและป้อมนาฬิกาลาด้วยค่ะทุกคนพิกัดต่อไปอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่ต้องห้ามพลาดนั่นก็คือโบสถ์ทรินิตี้แห่งเมืองทบิลิซีหรือที่รู้จักกันในชื่อซาเมบานั่นเองค่ะที่นี่เป็นวิหารหลักของคริสตจักรออร์โธดอกซ์ที่มีความสำคัญมากที่สุดในประเทศจอร์เจียและยังถือว่าเป็นโบสถ์อีสเทิร์นออร์โธดอกซ์ที่สูงเป็นอันดับ 3 ของโลกอีกด้วยค่ะสถาปัตยกรรมที่นี่ก็มาจากโบสถ์จอร์เจียนแบบดั้งเดิมและยังมีกลิ่นอายของจักรวรรดิไบแซนไทน์เป็นโบสถ์ที่มีความสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนการเข้าไปชมภายในโบสถ์ผู้หญิงจะต้องใช้ผ้าคลุมผมด้วยนะคะจะเป็นผ้าหรือเป็นหมวกก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าใครไม่มีที่นี่เขาจะมีไว้ให้ตรงทางเข้าเลยค่ะและการเข้าชมที่นี่ไม่เสียค่าเข้านะทุกคนพิกัดต่อไปเราจะไปนั่งฟูนิคิวล่าชมวิวเมืองทบิลิซีกันค่ะการนั่งฟูนิคิวล่าหรือรถรางก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมยอดนิยมของนักท่องเที่ยวโดยจะเสียค่าขึ้นคนละ10 ลารีต่อเที่ยวแล้วก็มีค่าบัตรอีก2 ลารีนะทุกคนซึ่งเหมือนเดิมเราจะซื้อแค่ขาเดียวแล้วเดินลงค่ะ
รถรางที่นี่จะออกทุกๆ 20 นาที โดยจะพาเราขึ้นไปบนยอดเขามัสมินดาที่ความสูงราวๆ 700 เมตรเลยค่ะทุกคน ใช้เวลาแค่ประมาณ 5 นาที เราก็มาถึงสถานีด้านบนค่ะ จากตรงนี้เราสามารถมองเห็นทบิลิซีทั้งเมือง สวยมาก เมืองที่ถูกขั้นด้วยแม่น้ำมิดควารีหรือแม่น้ำคูราที่เราเห็นกัน และเมืองเล็กๆแห่งนี้ก็มีผู้คนอาศัยอยู่ราวๆ 1 ล้านคนค่ะ แล้วเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะว่าข้างบนนี้ก็มีสวนสนุก แต่เหมือนเครื่องเล่นส่วนใหญ่จะปิด แล้วบรรยากาศก็ดูเงียบเหงามากๆเลยค่ะ ใครที่จะเดินลงเหมือนกันให้ตามป้ายนาริกาลาไปเลยนะคะ เส้นทางนี้บอกเลยว่าเดินง่ายมากๆ ได้ออกกำลังกายนิดหน่อยค่ะ เราใช้เวลาเดินลงประมาณ 15-20 นาที แล้วก็จะมาโผล่บนถนนหน้าฟูนิคิวล่าค่ะทุกคน และนี่ก็คือพิกัดเที่ยวของเมืองทบิลิซีซึ่งอยู่โซนด้านล่างของแม่น้ำมิดควารีค่ะ เราจะไปดูพิกัดเที่ยวที่อยู่ในโซนด้านบนของแม่น้ำกันบ้าง จะมีที่ไหนตามไปดูกันค่ะ วันนี้จะพาทุกคนนั่งรถไฟใต้ดินจากสถานี Liberty Square ซึ่งจะอยู่ติดกับห้างแกลเลอเรียนะ เราจะนั่งไป2 สถานีแล้วลงที่มาจานิชวิลลีค่ะ การเดินทางที่นี่เขาจะใช้บัตรเมโทรมันนี่ซึ่งใช้ได้กับทั้งรถไฟใต้ดินและรถเมล์บัตรจะเป็นแบบเติมเงินสามารถซื้อได้ที่หน้าสถานีค่ะ และค่าโดยสารที่นี่มีราคาเดียวก็คือ1 ลารีซึ่งถูกมากๆเลยค่ะทุกคน และที่นี่ก็คือสถานีมาจานิชวิลลีค่ะ บอกเลยว่าย่านนี้เป็นอีกหนึ่งย่านที่บรรยากาศคึกคัก แต่ที่นี่จะมีความโลคอลมากกว่าย่านอื่นๆ เพราะจะเป็นโซนที่อยู่อาศัยค่ะ จริงๆ แล้วถนนมาจานิชวิลลีก็คือเชื่อมกับถนนรูสตาเวลีใครที่ชอบเดินก็สามารถเดินมาได้จากรูสตาเวลีแล้วข้ามสะพานมาฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ พิกัดต่อไปบอกเลยว่านักท่องเที่ยวสายชิลต้องห้ามพลาด เดินมาจากสถานีมาจานิชวิลลีไม่ถึง 10 นาที และที่นี่มีชื่อว่าแฟบริก้าค่ะ ในอดีตแฟบริก้าเคยเป็นโรงงานเย็บผ้าของโซเวียตมาก่อน แต่ปัจจุบันได้กลายมาเป็นโฮสเทลที่ล้อมรอบไปด้วยร้านอาหารและบาร์ค่ะ จะบอกว่าที่นี่ไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคน แต่บรรยากาศคือชิลมาก เหมาะกับการมานั่งดื่มสุดๆเลยค่ะ จากแฟบริก้าเราจะเดินย้อนกลับมาที่ถนนเดวิดอักมาเชเนเบลีชื่อคืออ่านยากมาก อีกหนึ่งถนนคนเดินที่เต็มไปด้วยร้านอาหารและคาเฟ่ค่ะทุกคน เดินมาจนสุดถนนเราก็จะเจอกับสะพานซึ่งคนที่นี่เขาเรียกกันว่า Dry Bridge ค่ะ และที่นี่เองเราจะเจอกับ Flea Market หรือตลาดขายของเก่าซึ่งจะเป็นพิกัดสุดท้ายของเราค่ะ บอกเลยว่าใครที่ชอบพวกของสะสมหรือของโบราณมาที่นี่ต้องฟินแน่นอน ดีไม่ดีอาจจะได้ของติดมือกลับไทยด้วยนะทุกคน เดินเพลินมาก และทั้งหมดนี้ก็คือที่เที่ยวในทบิลิซีเมืองหลวงของประเทศจอร์เจียค่ะทุกคน ใครที่มีคำถามสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลย และฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราขอบคุณทุกคนที่ตามมาเที่ยวด้วยกันนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ